ทุกคนอันนี้ตำเครื่องเสร็จแล้วนะครับตะไคร้ใบมะกรูดครับหอมแดงกระเทียมนะครับพริกก็มีต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับจะเสริมเข้าไปนิดนึงครับเป็นลูกพริกไทยอ่อนนะครับพริกไทยสดนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาคลุกเคล้ากับนี่ครับนี่เป็นเนื้อปลาสวายคำใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆกันเลยครับนี่ครับเป็นปลาสวายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมครับนี่ครับเดี๋ยวจะมาคลุกเคล้าแล้วก็เตรียมเครื่องเตรียมผสมกันนะครับผมก็เพิ่มความนัวกันด้วยนะครับผงชูรสรสดีนะครับแล้วก็เป็นซอสนะครับซอสน้ำมันหอยนะครับผมซอสซีอิ๊วขาวแล้วก็มีน้ำมันหอยครับผมเพิ่มไปเพื่อให้เกิดความนัวยิ่งขึ้นไปนี่สเต็ปหนึ่งนะครับผมก็ติดตามดูครับทุกคนนี่ครับถุงมือนำเข้าจากต่างประเทศนะครับผมไม่บอกประเทศไหนครับกลัวมันไม่เข้าเครื่องครับจัดไปเลยครับอย่างนี้เลยครับโคเลนะครับผมสำคัญนะครับเครื่องต้องถึงนะครับปลาสวายมันจะมีกลิ่นอยู่หน่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้มากมายครับเพราะเป็นถ้าเป็นปลาเลี้ยงก็จะอีกแบบนะครับถ้าเป็นปลาแม่น้ำก็จะลดความคาวความลดอะไรลงไปได้เยอะนะครับเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยครับทุกคนแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับแล้วก็หมักไว้15 ถึง 30 นาทีก็ได้ครับหมักก่อนที่เราจะเอาไปหมกครับหมักไว้ก่อนให้เขาเข้าเนื้อเข้าหนังกันทุกคนนี้กันเลยดูชิ้นสวยงามเลยครับหมักปลาของเรานะครับก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้เราก็มาเตรียมนะครับถ้าเราไม่มีนะครับถ้าเราอยู่หอหรือเป็นคอนโดอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าเราไม่มีใบตองครับเราจะใช้นี่ครับเป็นฟอยล์นะครับเป็นกระดาษฟอยล์เนาะเป็นฟอยล์อลูมิเนียมนะครับมาห่อทำเหมือนเราเป็นใบตองนะครับก็หาภาชนะอะไรที่มันเป็นรูปทรงโค้งๆหน่อยเพื่อให้เขามีแอ่งตรงกลางตรงนี้นะครับผมจะเป็นนี้แล้วเราก็ตักปลาของเราเนี่ยใส่ไปในนี้นะครับพอให้มันอย่าไปเยอะนะครับทุกคนอย่าให้เกินนะครับอย่าให้เลยขอบเพราะว่าตรงเนี้ยรอยต่อระหว่างตรงเนี้ยมันจะรั่วนะครับถ้าเราใส่เยอะไปมันจะล้นนะครับแล้วมันจะรั่วแล้วมันจะมีน้ำตอนที่เราหมักเราใส่น้ำเข้าไปนิดนึงนะครับมันก็จะล้นออกมาตอนที่เราทำเป็นห่อหมกนะครับผมตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะตักใส่ไว้ให้ดูนะครับนะครับทุกคนตรงนี้ครับบอกเลยว่าอย่าฝืนครับผมอย่าฝืนนะครับถ้าใส่ได้เท่าไหร่ให้ใส่เท่านั้นนะครับเพราะแผ่นฟอยล์จะไม่ใหญ่มากนะครับผมไม่เหมือนใบตองนะครับผมจะเช็คดูก่อนนะครับว่าจะใส่ได้ประมาณกี่ชิ้นนะครับผมนี่เราก็อย่าฝืนครับถ้าใส่เป็น2 ชิ้น2 ห่อได้เราก็จะทำเป็น2 ห่อกันเลยครับอันนี้ทับกันไม่เป็นไรครับทับกันเดี๋ยวมันก็สุกนะครับผมเดี๋ยวตักน้ำตักอะไรของเขาใส่หน่อยครับใส่เครื่องแกงอะไรของเขาไปหน่อยที่เหลือเราก็ทำเป็น2 ชุดก็ได้ครับเราไม่อย่าฝืนนะครับถ้าฝืนปุ๊บมันแตกแล้วเราจะเสียดายนะครับเสียดายน้ำหมักของเขานะครับจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวก็มาเริ่มห่อกันเลยครับเราจะวางซ้อนกันแบบนี้ครับคือตรงนี้จะเป็น1 แผ่นครับตรงนี้จะเป็นอีก1 แผ่นเราก็พับเข้ามาหากันเลยครับพับเข้ามาหากันพยายามอย่าให้มันรั่วนะครับจุดใดจุดหนึ่งอย่าให้รั่วครับก็พับเข้ามาให้มันได้เป็นห่อแบบนี้ครับอันนี้ทุกคนเราจะใช้ความปราณีตนิดนึงนะครับ
เราจะให้ความตันนิดนึงอย่าให้รั่วนะครับ อย่าให้แตกหรือรั่วนะครับ ตรงนี้จะใช้เบามือนิดนึงนะครับ แล้วก็เทคนิคนิดนึงครับก็คือเราจะหันด้านที่เป็นฟอยล์ไม่ใสนะเป็นฟอยล์ขุ่นนะครับ ออกมาข้างนอกครับ เพื่อให้ได้รับความร้อนแบบเต็มๆนะครับ ไม่สะท้อนออกมากเกินไปนะครับผมก็มันจะเหลืออีกเยอะครับ เดี๋ยวผมจะทำแค่นี้ไปก่อนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ทำวันหลังนะครับไอ้ตัวนี้ก็เราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราทำวันหลังได้ครับ เราทำวันละหน่อยได้ครับหรือถ้าขยันหน่อยก็ทำเป็น2 รอบ 3 รอบก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำแค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก็น่าจะกินคนเดียวก็น่าจะไม่หมดนะครับผมโอเคครับผมเราจะใช้เป็นนี่ครับเป็นเตาลมร้อนนะครับนะเป็นเตาลมร้อนเดี๋ยวเราจะวางไว้ข้างล่างสุดเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราวางไว้ข้างบนนะครับมันจะร้อนใกล้กับคอยร้อนของเตาอบลมร้อนนะครับมันจะอาจจะไหม้ก่อนที่มันจะสุกนะครับผมอันนี้ผมจะใช้เป็นห่อฟอยล์ตรงนี้วางไว้ข้างล่างแบบนี้เลยครับโอเคครับติดตามดูครับทุกคนยกมาใส่หม้ออบลมร้อนของเราอย่างเรียบร้อยนะครับผมไม่แตกไม่บุบสลายนะครับไม่รั่วนะครับทุกคนครับมาถึงตรงนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเอาน้ำใส่เข้าไปหน่อยนึงครับใส่ตรงหม้อลมร้อนนะครับให้มันมีน้ำอยู่ข้างล่างนิดนึงนะครับเพื่อให้มันเกิดมันไม่ไหม้เกินไปนะครับผมจะเหมือนว่าเราพยายามจะให้มันเหมือนกึ่งมีความชื้นนิดนึงนะครับเพราะถ้ามันไม่เกินไปเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นรุนแรงครับทุกคนแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรครับผมเคยใช้หม้ออบลมร้อนนะครับแบบนี้ทุกคนมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผมเราก็ใช้ไฟประมาณ170นะครับนานหน่อยครับจะใช้เวลานานหน่อยนะครับตอนนั้นผมน่าจะอบห่อหมกปลาซิวนะครับจะใช้เวลานานพอสมควรครับอันนี้เป็นปลาสวายนี่ชิ้นใหญ่เขาน่าจะใช้เวลานานนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำกันดูครับทุกคนเริ่มกันเลยครับ40 นาทีครับตั้งไว้ก่อนตามด้วย170นะครับผมก็อบไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็มันมาเช็คดูหน่อยนะครับว่ามันจะเริ่มไหม้หรือยังครับผมนี่ผมใช้เตาลมร้อนเราก็เร่งไฟหน่อยนึงแล้วก็ให้เวลาเขานิดนึงครับทุกคนครับอันนี้คือผลงานปลาสวายนะครับห่อหมกปลาสวายแบบใช้ฟอยล์ห่อเอานะครับนี่ครับจะเนื้อสวยสีสวยแบบประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ต้องใช้ใบตองก็ได้นะครับถ้าใครอยู่หอนะครับอันนี้นะครับผมใช้สรุปแล้วกันนะครับจะใช้อุณหภูมิของเตาลมร้อนนะครับประมาณ230 นาทีครับก็จะสุกประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าใช้ไฟอ่อนเกินไปแล้วก็เวลาน้อยไปก็จะสุกยากนะครับผมตอนนี้ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนมาทุกคนห่อหมกปลาสวายของเรานี่ครับกับฟอยล์นะอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมฟอยล์นะครับก็เสร็จสมบูรณ์เป็นชิ้นใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยจะมาชิมให้ทุกคนดูนะครับชิมให้ดูกันเลยคำใหญ่ๆโตๆกันเลยครับมันจะขนาดไหนกันครับมาชิมกันเลยครับผมสมที่รอคอยเป็นเวลานานครับทำไม่ยากหรอกครับทุกคนแต่ว่าค่อนข้างจะปานีตเรื่องเครื่องแกงนิดนึงครับเพราะว่าเราต้องต่อสู้กับ
ปลาสวายครับแต่ปลาสวายแม่น้ำนะครับเครื่องมันต้องเยอะครับผมการันตีไว้เลยครับว่าไม่มีกลิ่นเหม็นคาวมากมายอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับตอนนี้ผมก็ไปทริปนะครับตกทริปนะครับนั่งแพที่แม่น้ำเจ้าพระยาผมได้มา2 ตัวนะครับก็ให้เพื่อนทำแล้วก็แบ่งมาให้ผมมาทำห่อหมกปลาสวายกันแบบอย่างนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคนสมความ อยากของผมแล้วนะครับคือผมอยากกินห่อหมกแบบนี้นานนะครับจริงๆต้องเอาไปห่อกับใบตองนะครับแต่ว่าเรามันไม่มีนะขีดจำกัดของเรามีจำกัดนะครับเราก็เอาเท่าที่มีนะครับมันอาจจะควบคุมความร้อนได้ยากหน่อยครับแต่ไม่มีปัญหาครับสำหรับการทำกับข้าวของเราในวันนี้ครับห่อหมกปลาสวายแม่น้ำเจ้าพระยานะก็สำเร็จไปด้วยดีครับทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ